มาพบกับพวกเขาเหล่านี้ในรายการกู๊ดบายตายไม่รู้ตัวครับ ใครเบ้าหน้าดีที่สุดไปคุณบายนี่คือคำสั่งของคุณนะครับ หน้าหนูมาก ไหน ค่ะ อะ ไม่เห็นเหรอคะ โอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไง เลือกคนข้างๆคุณเป็นคุณบาย นี่แหละเลยนี่แหละ เขาหมายถึงป่าหรือเปล่า เป็นคุณบายแล้วใครจะจัดในการเราเล่นเกมกันภาพพลิกชีวิตเริ่ม ฮะ อะไรวะ ไม่ต้องหา แมงกะพรุน ไม่ใช่แมงกะพรุนมี ไข่ ขา ดาวงู มีขาฟังดูปากมีขา ปลาโลมา มีขามีฟาง มีฟาร์มด้วย เอามาทั้งกระเป๋าเร็วเร็วเร็ว จิงโจ้ เริ่ม ช้าง ไม่ใช่ ชามด คล้ายๆอะไร ชาแมว มีจมูกยาวๆเหมือนกันเขาเรียกตัวอะไร ชาชัก พบกันวันนี้เวลา 20:05 น.ครับ